ทำชิฟฟ่อนส้มนุ่มๆหอมๆกินการสูตรนี้นุ่มมากๆนุ่มข้ามวันเลยและรสชาติคืออร่อยมากๆค่ะไปลงมือทำกันเลยไข่แดงเบอร์3 5ฟองน้ำตาลทราย80กรัมเกลือ2กรัมน้ำมันดำข้าว50กรัมนมสดจืด50กรัมน้ำส้มเข้มข้น100 ml แล้วก็คนผสมให้เข้ากันตามด้วยแป้งเค้ก100กรัมผงฟู7กรัมแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อนไปทำไข่ขาวไข่ขาวที่เราแยกจากไข่แดงเครื่องตีไข่ผสมแป้งตีให้ขึ้นฟูตีให้ตั้งยอดแข็งให้ได้มากที่สุดเลยนะคะตั้งยอดแข็งประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะแล้วก็นำส่วนผสมที่1ผสมลงในกระมังไข่ขาวได้เลยค่ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันส่วนผสมเข้ากันแล้วไปเตรียมใส่พิมพ์พิมพ์ของเบลเป็นขนาดตัวหม้อหุงข้าว1ลิตรนะคะทาบริเวณรอบนอกพิมพ์นะก้นของพิมพ์ให้รองด้วยกระดาษไขแล้วก็จับพิมพ์ของเราขึ้นเคาะแรงๆสัก 2-3 ครั้งนะคะไล่ฟองอากาศและที่สำคัญเลยนะคะต้องมีฝาปิดนะไม่ปิดไม่ได้นะคะเค้กเราจะยุบตัวนะน้ำสำหรับนึ่งให้ใส่เกือบเต็มซึ้งได้เลยนะคะเพราะเราต้องใช้เวลานึ่งนานค่ะเราจะนึ่งไฟกลางค่อนไปแรงนะคะ40นาทีค่ะถ้าใครฟังสูตรไม่ทันเบลจะใส่สูตรไว้ให้อีกทีในคอมเมนต์นะคะถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะสูตรนี้นุ่มมากๆ